ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้นะคะทุกคนเรามาในหัวข้อเลข5อีกแล้วค่ะก็คือ5เว็บไซต์ที่ทุกคนมีแล้วจะทำให้การตกแต่งของคุณสวยขึ้นนั่นเองอันเนี้ยนัดรวบรวมมาให้ทุกคนแล้วเพราะว่ามีคำถามที่ได้รับมาเยอะมากๆว่าพี่นัดเอาไอ้นู้นอันนี้อันนั้นมาจากที่ไหนเราก็เลยรวมมาให้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนัดขออัปเดตนิดนึงก็มีคนถามเรื่องฟิล์มเยอะมากนัดใช้ฟิล์มกระจกแบบด้านนะคะทุกคนนี่อันนี้เป็นของโฟกัสนะคะไม่ชอบฟิล์มแบบด้านเลยเพราะรู้สึกว่ามันทำให้สีมันดูไม่ชัดนี่ก็เลยแบบติดตอนแรกเป็นใสแบบบางธรรมดาที่นัดเลือกติดของโฟกัสกระจกแบบด้านเนี่ยเป็นเพราะว่าลดแสงสะท้อนได้ดีมากนะคะทุกคนด้วยความที่มันเป็นด้านเนาะมันทำให้แบบเรามีความสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะจ้อง iPad เนี่ยได้นานมากขึ้นเวลาเขียนเนี่ยค่ะรู้สึกเลยว่าลื่นกว่าแต่ก่อนมากรอยนิ้วมือก็คือไม่มีเลยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือภาพมันจะดูแบบละมุนตาละมุนละไมขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะอวดก็คือเวลาเราเขียนนะคะทุกคนมันมีเสียงด้วยนะได้ยินปะเหมือนเราระบายสีอยู่จริงๆนี่คือแบบจุดเล็กๆของเขาที่น่ารักมากเลยรู้สึกว่าฉันประทับใจนะจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเผื่อใครอยากจะสั่งหรือว่าอยากจะไปดูนะคะก็สั่งมาติดกันเองก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเว็บไซต์ทั้ง5ของเราที่จะช่วยให้การตกแต่งของคุณสวยขึ้นเว็บไซต์แรกเลยนะคะทุกคน pinterest.com นั่นเอง Pinterest เป็นแอปที่ทุกคนต้องมีบังคับว่าให้โหลดมาบังคับว่าต้องใช้บังคับจริงๆคือแบบว่ามันสวยมากทุกคน everything ในชีวิตฉันคือได้มาจาก Pinterestทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการแต่งห้องทำผมทำเล็บอะไรต่างๆคือ Pinterest เป็นอินสปายทั้งนั้นแม้กระทั่งช่องเรา Pinterest ก็อินสปายอยากตกแต่งสวยๆอะไรเงี้ยสามารถไปหาเอลิเมนต์จากนางมาแปะมาแบบตกแต่งได้เพราะว่าสติกเกอร์ที่นัดใช้ตกแต่งโน้ตส่วนใหญ่ก็มาจาก Pinterest เหมือนกันเนาะเราก็ไปเซฟเก็บไว้อันนี้จะเป็น Account ของนัดนะคะไปตามกันได้เลยต่อมาค่ะทุกคนเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Flat Icon นั่นเองมันเป็นเว็บไซต์ที่แบบเป็นศูนย์รวมของไอคอนทุกคนไอคอนก็คือเหมือนกับคล้ายๆเป็นลักษณะของสิ่งของหรือรูปคนอะไรก็ตามแต่ที่เขาย่อมาในฉบับการ์ตูนให้ซึ่งมันจะตะมูตะมีน่ารักมากอารมณ์ประมาณเนี้ยขึ้นมาเยอะแยะน่ารักมุงมิงไปหมดถ้าทุกคนลองสังเกตมันจะมีแบบทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเนาะถ้าฟรีเนี่ยคือทุกคนสามารถโหลดเป็น PNG หรือว่าเป็น JPEG เก็บเครื่องไว้ได้เลยเปิดคำว่า stationery อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเป็นโซนเครื่องเขียนที่กลายเป็นไอคอนให้เราแล้วเราสามารถสร้างเป็นคลังของเราแล้วก็เก็บเฉพาะไอคอนที่เราชอบไว้ก็ได้เนาะลักษณะไอคอนแบบเนี้ยค่ะมันสามารถไปตกแต่งได้หลายอย่างมากซึ่งนัดชอบเอาไปใช้กับ PowerPoint แล้วก็ชอบไปตกแต่งแพนเนอร์เนาะเว็บไซต์ที่3ของเราชื่อว่า Raw Pixel นั่นเอง Raw Pixel เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับ Pinterest อันแรกนิดนึงแต่ว่าเว็บไซต์ของเขาค่อนข้างจะเป็นทางการมากกว่าและรูปของเขาสวยมากนะคะทุกคนสวยมากคือที่นัดชอบ Raw Pixel ตรงที่ว่ามันมีบางรูปภาพที่เราไม่ได้เจอใน Pinterest อย่างตัวที่เป็นพวกสติ๊กเกอร์โน้ตที่นัดเอาไปตกแต่งโน้ตอะไรเงี้ยค่ะนัดหามาจาก Raw Pixel หมดเลยเพราะว่าใน Pinterest ไม่มีทุกคนก็เสิร์ชได้เลยว่าสติ๊กเกอร์โน้ตมันก็จะเจอแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยRaw Pixel วันนี้ก็มีระบบสมาชิกเหมือนกันนะคะคือมันทั้งฟรีด้วยแล้วก็มีระบบจ่ายตังค์ด้วยฟรีก็คือทุกคนลองดูว่าเวลาเรากดไปที่รูปมันจะมีคำว่าฟรีข้างล่างเนาะส่วนอะไรที่ไม่ฟรีค่ะมันจะขึ้นว่า Premium Image อันนั้นคือทุกคนต้องไปสมัครเป็นสมาชิกก่อนต่อไปนะคะเว็บไซต์ที่4อันนี้ชื่อเว็บไซต์ว่า PicMonkey นะคะทุกคน PicMonkey เนี่ยมันจะต่างจากอันที่เราพูดมาหมดเลยมันจะเป็นเว็บไซต์สำหรับการตกแต่งโดยเฉพาะคือไม่ใช่ที่ที่เราจะไปเอารูปมาใช้แล้วแต่มันจะเป็นที่ที่เราเข้าไปตกแต่งมากกว่าคล้ายๆแอป Over ในโทรศัพท์ค่ะทุกคนแต่อันนี้คือ Element เขาน่ารักมากมีทั้งป้ายมีทั้งฟอนต์มีตัวไอคอนการ์ตูนต่างๆนัดคิดว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบออกแบบพอร์ตโฟลิโอหรือว่าทำโปสการ์ดอะไรเงี้ยนะคะเว็บนี้เหมาะมากก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเข้าไปใน PicMonkey แล้วนะคะตกแต่งยังไงก็สวยเพราะว่า Element นั่งดีสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นเว็บเกี่ยวกับฟอนต์นั่นเองซึ่งนัดได้พูดเกี่ยวกับเว็บไซต์เนี่ยไว้ในคลิปที่แล้วนะคะก็คือตัว dafont.com นั่นเอง dafont.com เนี่ยเป็นคลังรวมของฟอนต์ภาษาอังกฤษประมาณ1 ล้านฟอนต์ทุกคนไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่คือมันเยอะมากแล้วมันแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนไว้ให้เรานะคะไม่ว่าจะเป็น calligraphy เป็นฟอนต์ลายมือหรือว่าฟอนต์ทางการฟอนต์การ์ตูนก็มีฟอนต์จาก
เว็บไซต์เนี่ยค่ะลงไปทั้ง iPad แล้วก็ในคอมด้วยเนาะเพราะว่าเราสามารถเอาไปใช้ใน PowerPoint ก็ได้หรือว่าจะเอามาใช้ในการเทคโน้ตใน iPad ก็ได้เหมือนกันเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ครบทั้งหมด5เว็บไซต์แล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีประโยชน์เนาะเผื่อว่าแบบใครอยากได้ element ในการตกแต่งนะคะก็เอาไปตกแต่งทั้งใน iPad หรือว่าในคอมก็ได้นะคะก็ดูว่างานของตัวเองต้องการสไตล์ไหนแล้วก็ไปใช้เว็บไซต์ที่เหมาะสมนะคะหรือว่าจะใช้ผสมกันก็ได้นัดก็ใช้ผสมกันเหมือนกันก็คืออะไรสวยก็เก็บมาให้หมดถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้หรือว่าอยากให้แนะนำเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย